กะหังหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ากะหางเป็นผีตามความเชื่อของคนไทยมีชื่อเคียงคู่มากับผีกระสือต่างกันที่เพศกระสือเป็นผู้หญิงส่วนกะหังเป็นผู้ชายเชื่อกันว่ากะหังมีต้นกำเนิดมาจากผู้ที่เล่นไสยศาสตร์เมื่ออาคมแก่งกล้าไม่สามารถควบคุมได้ก็จะเข้าตัวและจะกลายเป็นผีชนิดนี้ไปภาพจำของคนทั่วไปเกี่ยวกับกะหังจะออกหากินเวลากลางคืนออกหากินของโสโครกเช่นเดียวกับผีกระสือหรือผีโพงใช้กระด้งฝัดข้าวติดกับแขนแทนปีกและใช้สากตำข้าวหรือสากกระเบือผูกติดกับขาแทนหางหรือขาบางขณะสามารถใช้แทนอาวุธได้3 ทุ่มบนถนนสายหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ไม้อายุ17 ปีกับน้องชายชื่อก๊อฟอายุ14 ปีทั้งสองเพิ่งกลับจากเที่ยวงานประจำปีใช้พาหนะคือจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาพอแยกจากถนนสายหลักเข้าสู่ถนนสายรองด้วยเป็นหนทางเข้าสู่เขตกสิกรรมจึงเป็นลูกลังรถราที่เคยวิ่งกันขวักไขว่เงียบลงถนัดใจเข้าขั้นเปี่ยวในที่สุดคนซ้อนท้ายมอง2 ฟากที่เป็นป่าละเมาะกับไร่มันสับปะหลังหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดไกลออกไปประมาณ2 กิโลเมตรมองเห็นแสงไฟจากบ้านเรือนผู้คนอยู่ประปรายส่วนใหญ่เป็นไฟกิ่งเมื่อเจ้าของบ้านแต่ละหลังปิดไฟเข้านอนกันไวครอบครัวของ2 พี่น้องมาอาศัยอยู่ในกระท่อมท้ายไร่จนกว่าจะเสร็จสิ้นการเก็บผลผลิตสาเหตุที่ทำให้ต้องเดินทางมาบนหนทางสายเปลี่ยวเสียงเครื่องสูบเดี่ยวท่อแต่งซิ่งดังแผดก้องยิ่งเข้าไปลึกยิ่งเปลี่ยวมันเป็นค่ำคืนที่มีเมฆมากแม้เปิดไฟสูงยังมองแทบไม่เห็นเส้นทางไหนจะกลิ่นเหม็นเน่าของซากสัตว์ที่ชาวบ้านหรือเจ้าของฟาร์มไก่ระแวกนี้นำมาทิ้งไว้ลอยมาเตะจมูกจนฉุนขึ้นสมองซากพวกนี้เป็นที่มาของข่าวลือระยะหลังมานี้มีข่าวคนเจอกระสือพี่น้องคู่นี้ไม่สนใจข่าวลือก็คือข่าวลือไม่มีอะไรให้ใส่ใจทันใดนั้นห่างตาของก๊อฟเห็นดวงไฟประหลาดสีแดงๆส้มๆลอยอยู่ใกล้ไร่มันสำปะหลังจึงบอกไม้ให้จอดรถจะได้มองให้ถนัดและเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายจอดพี่จอดหน่อยให้จอดรถทำไมวะไอ้ก๊อฟไม้บ่นใส่น้องหรือมันปวดเยี่ยวก็บอกแล้วให้ทนเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วแถวนี้ที่ทางมันเปลี่ยวใครเข้าให้จอดรถกลางทางกลางค่ำกลางคืนกันโทษทีพี่ฉันขอถ่ายคลิปหน่อยแป๊บเดียวเองถ่ายอะไรของแกวะแถวนี้ทั้งมืดทั้งเหม็นอะไรตายบ้างก็ไม่รู้พันไม้ก็ต้องขนลุกจนต้องใช้มือลูบขนแขนเมื่อเห็นสารล้างข้างทางปกติกลางวันไม่ค่อยกลัวผิดกับกลางคืนบรรยากาศมันเสียวสันหลังชอบกลเคยได้ยินมาว่าเคยมีคนโดนผีบริเวณศาลเจ้าออกมาหลอกล้อนหรือตามไปเข้าสิงเพื่อขอกินของเส้นไหว้ที่ร้ายยิ่งกว่าคือรู้มาว่าน้องชายตัวดีกับเพื่อนในแก๊งแอบมารองดีท้าทายศาลล้างหลังนี้ไอ้ก๊อฟมันจะรู้ไหมว่าให้จอดรถมาเจอโจทย์เสียเองก๊อฟกำลังเห่อโทรศัพท์เครื่องใหม่ควักเอากล้องถ่ายภาพคมชัดแม้เวลากลางคืนพ่อกับแม่ให้มาเป็นรางวัลที่ช่วยทำงานพี่ชายต้องถอนใจน้องมันชอบถ่ายคลิปไปเรื่อยถ่ายแฟนชาวบ้านในงานประจำปีเกือบโดนไล่กระทืบก็ทีหนึ่งแล้วเป้าหมายในการถ่ายคลิปของก๊อฟคือดวงไฟปริศนาอยู่ในป่าละเมาะอันแสนมืดมิดจึงเห็นแสงได้ชัดมากมันลอยเหนือพื้นดินในระดับคนยืนพอรู้มีคนบนถนนกำลังจ้องดวงไฟคล้ายมีชีวิต
มันเลี้ยวซิกแซกผ่านต้นไม้มุ่งตรงเข้ามาหาสองพี่น้องทันทีไม่เห็นท่าไม่ปลอดภัยเลยเรียกก๊อฟขึ้นรถเครื่องยนต์ไม่ได้ดับหัวเทียนพอก๊อฟขึ้นซ้อนรถได้ไม้รีบบิดคันเร่งจนคนซ้อนแทบหงายหลังหนีอะไรพี่ผมยังถ่ายคลิปไม่เสร็จนะไม่ตอบย่อตัวเพิ่มความเร็วก๊อฟจำต้องหมอบตามเพราะรถวิ่งเร็วทำให้ฝุ่นฟุ้งถึงตอนนี้ยังไม่รู้พี่ชายจะเร่งทำไมนักหนาหรือมีนักเลงเจ้าถิ่นแถวนี้มาดักตีแต่พอหันกลับไปเป็นอันเสียวสันหลังวาบเมื่อเห็นคนร่างใหญ่เป็นเงาดำติดตามกระชั้นเข้ามาไม่ได้วิ่งแต่ลอยตามได้ยินเสียงดังพึบพับคล้ายเสียงตีปีกของนกใหญ่ไหนจะกลิ่นเหม็นชวนขึ้นเหียนนั่นอีกบิดให้มิดเลยพี่มันจะตามมาทันแล้วก็ปลุกร้องลั่นเมื่อเจ้าสิ่งนั้นติดตามมาเร็วมากรู้สึกเหมือนมีมือที่แช่ในน้ำแข็งเอื้อมมาใกล้แผ่นหลังอีกนิดเดียวเท่านั้นจะคว้าไว้ได้ไม่เบี่ยงรถไปทางซ้ายให้เจ้าสิ่งนั้นแซงไปทางขวาคราวนี้ถึงได้เห็นกับตามันไม่ใช่คนแน่แม้มีรูปร่างคล้ายคนก็ตามทีโดยเฉพาะดวงตาแดงเป็นไฟคู่นั้นบ่งบอกได้ถึงความเกี้ยวกาดของมันไม่ถึงกับสิ้นสติอาศัยขับพ้นจากทางเป็นหลุมเป็นบ่อเข้าทางเรียบจึงบิดคันเร่งส่งเข้าไปอีกจนฝุ่นตลบทิ้งร่างน่ากลัวไว้กลางทางในเมื่อบินตามไม่ทันแล้วสองพี่น้องคิดในใจตรงกันสิ่งที่ตนเองเห็นต้องเป็นผีกระหังแน่ๆถึงไม่เคยเห็นกับตาแต่ได้ยินผู้ใหญ่เล่าให้ฟังรวมทั้งมีข่าวก่อนหน้านี้ชาวบ้านพบเห็นคนร่างใหญ่ดวงตาแดงเป็นไฟและมีปีกบินเหนือยอดไม้ในยามค่ำคืนหรือคืนเดือนมืดบางครั้งก็เห็นเป็นดวงไฟลอยไปมาเจ้าสิ่งนี้เรียกขานกันว่าผีกระหังข่าวนี้ทำเอาชาวบ้านต่างหวาดผวาสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านหลายคนไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนบางคนก็เกรงจะเกิดอันตรายกับตัวเองพอตกค่ำก็รีบปิดบ้านเข้านอนทันทีจนต้องจ้างหมอผีทำพิธีหมดเงินนับแสนต่อมาเจ้าหน้าที่รัฐได้เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมเร่งสร้างความเข้าใจไม่ให้ชาวบ้านตื่นตระหนกจักรยานยนต์ของสองพี่น้องชะลอความเร็วมาถึงทางเข้าไร่เดชะบุญคุ้มครองไม่เกิดอุบัติเหตุกลางทางไม่ให้คนขับต้องขอเวลาพักทำจิตทำใจก่อนจะเข้าที่พักหัวใจมันเต้นถี่แรงยังไม่สงบกระท่อมที่เห็นตั้งเด่นเป็นเงาตะคุ่มมีจอมปลวกใหญ่กับไม้เล็กไม้น้อยจำพวกไผ่ต้นข่อยขึ้นแวดล้อมไปจนถึงชายเขาพื้นที่โล่งกว้างนั้นก็เป็นเพียงไร่มันสำปะหลังมันเกิดอะไรขึ้นพี่จะทำไมมันทำเรามาได้ก๊อฟเสียงสั่นปกติไม่เชื่อเรื่องพูดผีจนมาเห็นกับตาแกนั่นแหละแกกับเพื่อนชอบเล่นบ้าๆไปท้าทายเขาก่อนไงไม่พอจะเดาได้น้องชายกับเพื่อนชอบไปท้าทายผีตามบ้านร้างจอมปลวกศาลข้างทางกับต้นไม้ที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีนางไม้ไม่นะพี่ไม้ไอ้บีต่างหากที่ไปท้าทายศาลล้างกลางทางทำไมไม่ไปหลอกพวกมันก๊อฟจำได้แล้วหลายวันก่อนเคยไปกับเพื่อนแล้วทำพี่เลนยืนปัสสาวะใส่ศาลข้างทางก็เพราะมันมีแต่แกไงที่โผล่มาให้มันไล่กวาดเอาฉันเลยซวยไปด้วยดีนะที่หนีมาทันฉันก็ว่างั้นแหละพี่ก๊อฟยิ้มเจือนไม่ถึงกับกลัวจนเสียขวัญแล้วแกไปท้าทายกับเขาด้วยไหมไม้ถามคาดคั้นเปล่าพี่ฉันแค่ตามถ่ายคลิปอัพลงTikTokทำเอาสนุกเองไม่ได้จริงจังมันน่าฟ้องพ่อให้ยึดโทรศัพท์นักเล่นบ้าๆแบบนี้อย่านะพี่ฉันยอมโดนกระทืบแต่อย่ายึดโทรศัพท์เลยนะฉันเอาไว้คุยกับน้ำหวานแฟนฉันรุ่งเช้าทั้งสองพี่น้องได้นำสิ่งที่พบเห็นเมื่อคืนบอกเล่าให้กับพ่อแม่ยกเว้นเรื่องที่ก๊อฟกับพวก
ไปท้าทายผีสารร้างกลางทางยืนยันด้วยตาสองคู่มองเห็นเหมือนกันมีคนรูปร่างสูงใหญ่มีปีกบินพวกพ่อแม่ก็เคยได้ยินเรื่องเล่าแต่เป็นดวงไฟประหลาดคล้ายผีกระสือแว้นไล่ตามรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านตรงตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนส่วนมันจะเป็นกระหังหรือกระสือก็เป็นผีที่สร้างความบาดผวาได้เหมือนกันพ่อกับแม่จึงนำเรื่องนี้ไปหารือกับคนมีอายุในหมู่บ้านข่าวว่าเองสองผัวเมียโดนคนทำของใส่คือไม่ไปให้หมอผีมาแก้ให้มันจะตามรังควานคนทั้งบ้านจนมีอันเป็นไปป้าแอดกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังในหมู่บ้านเคยมีคนเสียชีวิตติดกันเล่าลือกันว่ามาจากคนมีวิชาอาคมใช้ผีร้ายมาเอาวิญญาณไปอยู่เมืองผีและพี่แอดจะให้ฉันคิดอ่านแก้ไขยังไงพ่อถามขึ้นน้ำเสียงกิ่งเกงจะต้องเสียเงินให้กับเรื่องพันนี้ทั้งที่ไม่เคยไปมีเรื่องบาดหมางกับใครต้องจ้างหมอผีมาปัดรังควานสิวะเองสองผัวเมียอาจไปเหยียบตีนใครเข้าหรือไปขัดผลประโยชน์เข้าเลยใช้มนต์ดำทำร้ายป้าแก่ชี้หน้าสองผัวเมียให้สำนึกตนซะบ้างว่ากำลังซวยแล้วอยากรอดก็ให้เชื่อฟังคำของแกน้าเล็กคนข้างบ้านสายหัวดิกไม่เห็นด้วยป้าแอดหลงประเด็นไปกันใหญ่แล้วไม่ใช่หรอกป้าแอดผีก็ซื้อมากินซากไก่ที่มีคนเอามาทิ้งไว้ในป่าแถวนั้นก่อนหน้านี้ก็มีคนเจอกระหังมาลงกินไม่เชื่อก็ถามไอ้ไม้กับไอ้ก๊อฟดูสิได้ยินหยุดว่าลงจากรถไปถ่ายคลิปแสงไฟข้างทางผีมันเลยออกมาไล่ไงถือว่าฟาดเคราะห์ไปละกันแต่ไม่ต้องถึงกับจ้างหมอผีมาทำพิธีให้เสียเงินหรอกแล้วนาเล็กก็หันไปบอกก๊อฟให้ช่วยพูดยืนยันอีกเสียงผีมีปีกใหญ่มากตอนนั้นบินเกือบไล่ทันรถสองพี่น้องไอ้เล็กเอ็งอย่าเพิ่งซอสิว่าข้ายังพูดไม่จบสองคนเริ่มขึ้นเสียงใส่กันแล้วต่างยืนยันความคิดเห็นของตนเองตาจันจึงหัวเราะเสียงสูงขัดขึ้นปีนี้แกอายุ70 ปีแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงทีเล่นทีจริงที่เด็กสองคนเห็นเมื่อคืนนั่นนะไม่ใช่ผีกระหังหรือผีกระสือหรอกแต่เป็นวิญญาณผีที่เฝ้าสมบัติตาจันเอาเรื่องจากไหนมาพูดป้าแอดเสียงสูงหันไปถามแกด้วยดวงตาเคืองขุ่นข้าจำได้แถวนั้นเมื่อ40 ปีก่อนมีคนไปขุดจอมปลวกจนขุดไปเจอไหในไหมีกำไลเชื่อว่าเป็นสมบัติของคนโบราณต่อมาคนที่ขุดเจอไหมีอันเป็นไปโดยวิญญาณตามหลอนเลยต้องเอาของไปคืนข่าว่าพอเปิดป่าใหม่ไปล้ำที่เขาเจ้าที่เลยมาเตือนข้ารู้พวกเองสองผัวเมียลุกเข้าไปในที่ป่าสงวนไม่แน่ไปทำให้เจ้าที่ไม่พอใจเลยปล่อยผีมาเตือนเองสองผัวเมียก็ทำพิธีเส้นไหว้ขอเข้ามาเขาจะได้ไม่มาให้เห็นอีกมันก็เข้าเขาพี่แอดใครที่พี่ว่าส่งของมาทำคนในบ้านของฉันอาจไม่ใช่คนแต่เป็นเจ้าที่แม่เห็นจะคอยตามแต่เราไม่เคยเจอไหสมบัติของคนโบราณเลยนะแม่เนียมพ่อแย้งขึ้นกับเหตุผลของแม่ไม่เจอแต่เฉียดจะไปเจอเขาเลยมาเตือนทางที่ดีพวกเองหยุดงานในไร่ก่อนเถอะวะตาจันย้ำมาอีกป้าแอดพยักหน้าเห็นจะคอยตามแต่ฉันยังขุดเอามันสับปะหลังขึ้นมาไม่หมดเลยนะตาจันไหเหยอะไรนั่นก็ไม่เคยเจอใช่แล้วพี่จันงานในไร่ยังไม่เสร็จเลยนะสองผัวเมียเห็นพ้องกันนี่ที่กู้มาเป็นทุนทำไร่มันค่าปุ๋ยค่ายากับค่ารถไถต้องหามาจ่ายตาจันก็พูดง่ายเกินบอกให้เลิกก็ต้องเลิกไม่ได้มารับภาระด้วยเองสองคนผัวเมียยังไม่ต้องเชื่อข้าให้สังเกตให้ดีละกันข้าพูดไม่ผิดหรอกตาจันยังเล่าอีกด้วยว่า
สมบัติของคนโบราณที่ฝังไว้จะย้ายไปย้ายมาตลอด เวลาย้ายทีจะเห็นเป็นไฟพะเนียง ถ้าเห็นตรงไหนแล้วก็ลองตามไปขุดก็จะเจอสมบัติ และเคยมีคนขุดเจอไหพอเอาของข้างในออกมา มีกำไรทำจากสำริดกับเหรียญเสี่ยว ยุคนี้แต่ละเหรียญมีมูลค่าสูง สองผัวเมียรับปากว่าจะดูตามที่คนแก่บอก นั่นคือสังเกตสิ่งรอบตัว แต่ยังไม่ทำตามพิธีของใครทั้งนั้น เป้าหมายตอนนี้ต้องเร่งถอนเอาหัวมันสำปะหลังขึ้นมาจากดิน จะได้นำไปขายปลดหนี้ที่มี หลังจากข่าวมีคนโดนผีกระหังไล่ตาม ต่อมาก็มีข่าวชาวบ้านพบกับเหตุสยองขวัญ เมื่อมีคนพบเห็นผีกระสือมาขอเข้าบ้าน เป็นผู้หญิงวัยกลางคน อาศัยอยู่กับลูกสาว2 คน สามีทำงานต่างจังหวัด ได้บอกว่าเวลาประมาณ4 ทุ่มตนเองดูละครจบกำลังจะเข้านอน ได้ยินเสียงหมาเห่า จากนั้นได้ยินเสียงคนแก่มาเรียกที่ประตูหน้าบ้าน ต่อมาก็ขึ้นบันไดมาเคาะประตูเรียก เจ้าของบ้านเข้าใจว่าเป็นคนแก่ข้างทาง มีธุระมาเรียกกลางดึก ไม่ทันเปิดประตู พันสายตาเห็นจากรอยแยกของฝาบ้าน เห็นเป็นหญิงแก่ มีแต่หัวกับไส้ มีดวงไฟสว่างวูบวาบวูบวาบ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นกำลังจะเข้าไปเปิดประตู แต่ก็แข็งใจสู้จนดึงสติกลับมาได้ รู้ว่าหญิงแก่เข้ามาไม่ได้แน่ ภายในบ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนเตือนเรื่องที่เห็นดวงไฟประหลาดบ่อยครั้ง เพิ่งรู้ที่เตือนคือกระสือทำเอาคืนนั้นไม่กล้านอนปิดไฟเลยเพราะกลัวมาก หลายคืนต่อมาที่กระท่อมท้ายไร่ของ4 คนพ่อแม่ลูก งานขุดถอนหัวมันสำปะหลังเพิ่งเสร็จสิ้น รอเพียงขนย้ายไปขายให้นายทุนรับซื้อ นายจันทร์ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว เห็นทีจะได้พาครอบครัวย้ายที่พักกลับบ้านเสียทียอมรับว่าพักที่นี่ รู้สึกอึดอัดกับเสียงประหลาด ดังรบกวนอยู่ภายนอกกระท่อม ยิ่งคืนวันโกนด้วยแล้วยิ่งน่ากลัว พอค่ำหน่อยทั้ง4 ชีวิตต้องเก็บตัวอยู่แต่ใต้ชายคากลางดึกสงัด นายจันรู้สึกปวดหนัก จากอาหารที่กินเข้าไป กุ้งพารสแซ่บนัวทว่าแสลงท้องอย่างแรง ลูกชายทั้ง2ก็เหมือนกันข้าศึกจู่โจมประตูเมือง ต้องการขับถ่ายอย่างเร่งด่วน มีแม่คนเดียวไม่กินของดิบจึงไม่เป็นไร3 คนพ่อลูกทยอยกันเข้าห้องน้ำให้อีก2 คนยืนเฝ้าพลันลูกชายก็เคาะประตูเรียกถี่รัวอย่างคนตกอกตกใจปังปังปังพ่อออกมาดูนี่หน่อยเร็วอะไรหรือไม่พ่อยังไม่เสร็จเลยนะมันออกมาแล้วพ่อที่จอมปลวกนั่นนายจันพุ่งพรวดออกมาจากห้องส้วมนุ่งแต่ผ้าขาวม้าผืนเดียวพันเห็นแสงประหลาดที่ว่าเป็นแสงสีแดงออกส้มนิดๆลอยเหนือพื้นดินประมาณ12 เมตรไม่ไกลจากกระท่อมคนทั้ง3ขยี้ตามองก็แล้วไม่ได้ตาฝาดพร้อมกันแน่ไฟอะไรอะพ่อหิ่งห้อยก็ไม่น่าจะใช่มันใหญ่กว่ามากก๊อฟถามก็ไอที่เราเจอเมื่อคืนก่อนไงไอ้ก๊อฟไฟกระหังชัดๆไม้ชิงตอบมาแทนพ่อไม่แน่ใจเหมือนกันเคยเห็นมันลอยอยู่ไกลๆเพิ่งมาเห็นชัดกับตาคืนนี้เองขณะนั้นแสงสีแดงดังกล่าวก็ลอยตัวขึ้นจากพื้นดินพร้อมกับได้ยินเสียงคล้ายแมวร้องเสียงเหมือนถูกตีดังมาจากจุดที่มีแสงสีแดงที่กำลังลอยขึ้นบนฟ้าและคล้ายว่ามีแมวสีดำลอยตามไปด้วยความสูงประมาณ20 เมตรแสงประหลาดนั่นไปหยุดลอยนิ่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงจึงหายไป3 คนพ่อลูกเดินไปถึงพื้นดินตรงที่แสงไฟปริศนาลอยขึ้นมามันคือจอมปลวกที่เพิ่งถูกไถออกไปบางส่วนกลางคืนมันมืดจึงมองใต้ผิวดินได้ไม่ชัดนักไม้จำได้ว่าเป็นคนขับรถไถดินตรงนี้ออกไปแล้วไปเจอไหรวมทั้งได้หยิบเอาของข้างในนั้นออกมามันเป็นเหรียญโบราณแล้วจึงกลบดินเข้าที่เดิมแต่เรื่องนี้ไม่ได้บอกพ่อ
ยังลังเลอยู่ว่าจะเอาไปขายให้พวกนักสะสมคงได้เงินหลักหมื่นพอเช้าคนในครอบครัวนี้จึงนำความไปเล่าให้พวกคนเฒ่าคนแก่ฟังได้สันนิษฐานถึงดวงไฟประหลาดที่เห็นอาจจะเป็นคุณไสยวิชาอาคมของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนมันไม่มีคนเลี้ยงจึงเฝ้าวนเวียนอยู่แถวนั้นบริเวณไร่ของนายจันทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่าแต่นายจันกับเมียยังไม่ลืมคำของตาจันในเมื่อยังเป็นเวลากลางวันเห็นจะต้องไปหาดูอีกทีบางทีที่จอมปลวกอาจเจอกับหายสมบัติบรรดาพูดผีที่ออกมาอาจถูกสะกดให้เฝ้าดูแลหายสมบัติก็เป็นไปได้ญาติคนหนึ่งเป็นพี่ชายของปู่หรือลุงของพ่อรู้ข่าวได้ตามมาบอกถ้าเจอของเก่าแก่โบราณให้เอาไปคืนที่เดิมอย่าฝืนเก็บไว้กับตัวจะเป็นเพศภัยกับตัวไม้ทนอ้ำอึ้งอยู่นานในที่สุดก็ยอมรับกับพ่อตนเองเจอหายก่อนแล้วหยิบเอาของข้างในออกมามันเป็นเหรียญโบราณพอทุกคนไปถึงจอมปลวกขุดคุยดูก็เจอหายที่ว่าของข้างในมันไม่ใช่ทองคำหรือสิ่งของมีค่ามหาศาลที่ต้องเสี่ยงเอามาปู่บอกทางที่ดีคืนให้เจ้าของไปเสียเรื่องร้ายๆจะได้จบเรื่องนี้มันไม่ใช่กับครอบครัวเดียวมันอาจรวมถึงคนในชุมชนด้วยที่ต้องประสบกับภัยมืดจากสิ่งลี้ลับก่อนหน้านี้1 สัปดาห์มีญาติคนหนึ่งเป็นชายวัยกลางคนได้ฝันว่าเจอกระสือมีแต่หัวกับไส้ลอยมาที่หน้าบ้านและเข้ามาในบ้านพยายามไล่จากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมาซึ่งก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังต่อมาชาวบ้านลือว่าดวงไฟประหลาดเหมือนกระสือนำมาเล่าให้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านฟังได้รับคำแนะนำให้เอาผ้าแดงมาผูกไว้หน้าบ้านเพื่อป้องกันอาถรรพ์จนถึงคืนที่ประสบเหตุญาติคนนี้ออกมาดูในคอกที่ทำไว้ให้ใกล้กับที่กระท่อมโดยห่างจากที่พักไม่มากซึ่งในคืนกลางดึกคืนนั้นขณะที่เขากำลังเตรียมจะเข้านอนก็ได้กวาดสายตาดูรอบบริเวณไร่นาเป็นครั้งสุดท้ายจึงได้ไปสะดุดกับแสงสีแดงบนพื้นดินมีลักษณะเป็นแสงสว่างดวงใหญ่คล้ายกับมีคนก่อกองไฟแต่ด้วยความสงสัยและประหลาดใจว่าดึกป่านนี้ใครกันมานั่งก่อกองไฟไว้บริเวณนั้นโดยที่ผ่านมาในพื้นที่มีข่าวโจรออกมาขโมยลักวัวควายแถมยังจับหัวขโมยรายนี้ยังไม่ได้อีกในเวลานั้นไม่มีความคิดเรื่องผีสางอยู่ในหัวเลยญาติคนนี้จึงตัดสินใจถือไฟฉายอีกมือถือมีดเดินเข้าไปดูแบบเงียบๆระหว่างที่แอบย่องเดินเข้าไปดูบังเอิญนิ้วมือไปกดถูกสวิตช์ไฟฉายไม่ได้ตั้งใจให้มีแสงสว่างแสงไฟปริศนาจึงหายไปในทันทีทว่าในคืนนั้นยังคงเห็นแสงไฟสีแดงลอยเข้ามาอีกจึงฉุกคิดได้หรือว่าแสงนั้นจะเป็นกระสือมากินลกวัวทั้งที่นานแล้วไม่มีกระสือออกอาละวาดทำไมมันถึงกลับมามีได้อีกหรือคนบ้านนี้ได้ทำผิดอะไรไว้ผีพวกนี้จึงออกมาสร้างความเดือดร้อนเรื่องหายสมบัติในจอมปลวกลงท้ายคือไม่สามารถหาข้อสรุปใดได้เลยครอบครัวของนายจันจึงเลี่ยงผลกระทบตามมาตามคำแนะนำของญาติผู้ใหญ่คือกบฝังหายไว้ตามเดิมไม่คิดขยายหน้าดินทำไร่มันสำปะหลังแต่เรื่องดวงไฟพวกนี้หลีกเลี่ยงยากจริงสุดแต่โอกาสหรือเวรกรรมจะพาไปผ่านพบเจอกับมันอีกแล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้และเช่นเคยค่ะหากชอบโปรดกดถูกใจกดติดตามและแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ